Hello, I'm Andrew Biggs and this is the Big Story สวัสดีครับผม Andrew Biggs ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Story สำหรับวันอาทิตย์นี้ครับท่านผู้ฟังสบายดีไหมครับวันนี้รายงานตัวไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพนะครับก็อยู่ใต้ที่สุดเลยครับที่สามารถไปได้ครับอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสครับเช้าวันนี้ขออภัยครับช่วงเย็นวันนี้ครับเพราะว่าเราจะจัดค่ายภาษาอังกฤษนะครับกับโรงเรียนอนุบาลนราธิวาสก็ลงมาทุกปีแหละครับปีนี้ก็ไม่ได้เว้นเลยที่จริงปีที่แล้วเราเว้นนะกับโควิด -19 แต่ปีนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับก็อยู่ที่เมืองนราธิวาสก็มีความสุขมากที่อยู่ที่นราธิวาสเนื่องจากว่าอาหารอร่อยมากเลยครับมัตตบะอร่อยที่สุดเลยครับผมเป็นคนที่ชอบอาหารที่คลั่งอาหารมุสลิมนะครับมีโอกาสกินก็ทุกครั้งเลยครับก็พยายามที่จะทานนะครับอยู่ที่นี่2-3 วันก็รู้สึกขึ้นสวรรค์นะครับกับอาหารแล้วก็เด็กๆก็น่ารักด้วยครับยังไงก็ไม่ได้ลืมท่านผู้ฟังนะครับวันนี้เรามีข่าวสนุกสนานจากสหราชอาณาจักรครับเชื่อไหมครับบางครั้งมีเหตุบังเอิญเกิดขึ้นกับชื่อของเราหมายถึงบางครั้งคนจะมีนามสกุลในภาษาอังกฤษนะครับซึ่งสะท้อนถึงอาชีพเก่าหรืออะไรที่บรรพบุรุษเคยทำผมพูดอย่างนี้นะครับเนื่องจากว่ามีร้านขายรองเท้าที่หนึ่งนะครับที่สหราชอาณาจักรที่ประเทศอังกฤษนะครับชื่อ Shoe Zone ครับก็คือเขตของรองเท้าเขาขายรองเท้านะครับคล้ายๆกับใน Foot Locker หรืออะไรที่เรารู้จักนะครับที่เกี่ยวข้องกับรองเท้าแล้วก็เขาจะอยู่ในห้างทั่วเมืองนะครับก็เป็นแฟรนไชส์ที่มีชื่อว่า Shoe Zone ครับก็คือเขตของรองเท้าตอนนี้ก็มีปัญหานะครับหลังจากโควิด -19 ครับก็เขาต้องปิดประมาณ40ที่แล้วครับแต่ว่าเขามีทั้งหมดร้านทั้งหมด430ที่ครับก็ถือว่าเยอะเหมือนกันแต่ล่าสุดนะครับคนที่เป็นผู้จัดการนะครับหรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินครับเขาลาออกก็แสดงว่าอาจจะอาการสาหัสที่บริษัทเขาก็ไม่สามารถแก้ไขได้เขาก็เลยต้องลงนะครับเขาต้องลาออกคำนี้มีชื่อว่าอะไรครับคนที่ลาออกครับถ้าผมบอกนะครับคุณจะต้องตกใจแน่ๆเลยครับเขาชื่อPeter Foot F-O-O-T ใช่แล้วครับ Foot ที่แปลว่าเท้าครับเราก็เขาก็เป็นชื่ออันนี้ก็เป็นชื่อนามสกุลนะครับของคนที่ดูแลฝ่ายการเงินนะครับของ Shoe Zone Mr. Foot ครับในที่สุดเขาต้องลาออกแต่ถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้ขำนะครับดูสิครับชื่อของคนใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามานะครับดูแลการเงินนะครับของแฟรนไชส์นี้ครับเขามีชื่อว่าอะไรครับเขามีชื่อว่า Terry Boot ใช่แล้วครับ Terry Boot B-O-O-T คำเดียวกันนะครับที่เป็นรองเท้าบูทครับ Terry Boot ครับไม่น่าเชื่อเลยครับว่า Peter Foot ลาออกครับแล้วก็ในที่สุด Terry Boot ก็กลับมาทำแทนนะครับเขามาทำแทน Mr. Foot Mr. Boot มาทำแทน Mr. Foot เหลือเชื่อเลยนะครับอันนี้ก็คือข่าวที่เราจะพูดถึงในเบรกที่2ของเรานะครับใน Big Story แต่ก่อนที่จะทำข่าวนี้นะครับที่เราจะอ่านข่าวนี้เราทำความรู้จักครับกับคำศัพท์ที่น่าสนใจที่จริงคำศัพท์นะครับไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับเนื่องจากว่าเกี่ยวข้องกับเท้านะครับอย่างเช่น foot F-O-O-T ก็แปลว่าเท้า bootก็คือรองเท้าบูทใช่ไหมครับ B-O-O-T แล้วก็ shoe company ก็คือบริษัทที่ขายรองเท้าครับมีอีกคำหนึ่งที่เราใช้ครับอันนั้นก็คือคำว่า Footwear ครับ F-O-O-T-W-E-A-R ใช่แล้วนะครับ wear ที่แปลว่าสวมใส่ครับ foot ก็แปลว่าเท้าคือ footwear จะเป็นคำศัพท์ที่เราจะใช้โดยรวมสำหรับรองเท้าหลายประเภทนะครับและในข่าวนี้คุณจะได้ยินนะครับคำว่า chain C-H-A-I-N chain ก็คือลูกโซ่ในภาษาอังกฤษแต่ chain เราจะใช้กับfranchise ด้วยนะครับบริษัทหรือร้านที่เห็นทุกที่เลยครับ
ก็เป็น chain เพราะว่ามันเป็นเหมือนลูกโซ่ใช่ไหมครับ announce ก็แปลว่าประกาศนะคำนี้ก็อยู่ในข่าวนี้ด้วยครับแล้ว boss B-O-S-S เราก็รู้จักอยู่แล้วครับก็คือหัวหน้าของเราทีนี้เขาจะพูดถึง finance boss ครับ finance ก็เกี่ยวข้องกับการเงินครับ F-I-N-A-N-C-E ครับ finance ครับ F-I-N-A-N-C-E finance boss ก็คือใครที่ผู้จัดการนะครับที่ดูแลฝ่ายการเงินนะครับreplace ก็โผล่ในข่าวนี้ด้วยครับ replace R-E-P-L-A-C-E ครับ replace ก็แปลว่าใช้อะไรแทนนะครับ Mr. Boot replaces Mr. Foot นะในข่าวนี้ครับก็คือ Mr. Boot จะเป็นคนที่ทำงานแทน Mr. Foot ครับที่ซึ่งแปลว่าเท้าเหมือนกันคำสุดท้ายที่เราต้องรู้จักนะครับเป็นคำที่สำคัญในภาษาอังกฤษ coincidence ผมสะกดให้ครับ C-O-I-N-C-I-D-E-N-C-E coincidence จะอธิบายเหตุบังเอิญที่มีความสัมพันธ์ระหว่างสองอย่างยกตัวอย่างในข่าวนี้ครับคนชื่อ Terry Boot ก็เป็นฝ่ายการเงินใหม่ซึ่งเป็นคนที่ทำแทน Peter Foot คือชื่อของเขาก็เกี่ยวข้องกับรองเท้าแล้วบริษัทก็เป็นรองเท้าเหมือนกันอย่างนี้เราเรียกว่าเหตุบังเอิญหรือ coincidence ในภาษาอังกฤษนะครับ coincidence ผมเชื่อว่าเป็นศัพท์น่ารู้สำหรับหลายคนนะครับที่ฝึกภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าเป็นคำที่เราชอบใช้นะครับ a coincidence เราพักกันสักครู่นะครับกลับมาผมจะอ่านข่าวนี้เป็นภาษาอังกฤษครับสักครู่ครับ UK footwear chain Shoe Zone has announced it has a new boss, Terry Boot. Boot replaces Peter Foot, the former finance boss. Mr. Boot will take the position after 4 years working with a jewelry company. Mr. Foot unexpectedly walked away from the business last month, coming only after 7 months in the role. Anthony Smith, chief executive of Shoe Zone, said, "We're delighted that Terry has agreed to join Shoe Zone and are confident that his considerable experience will strengthen the board." He said the surnames Boot and Foot are just a coincidence. Shoe Zone is experiencing financial problems after COVID-19 lockdown. It has closed 40 of its 430 stores in the UK. จบข่าวนะครับเกี่ยวกับชื่อแปลกๆนะครับของบริษัทรองเท้าเรามาดูทีละประโยคนะครับ UK footwear chain Shoe Zone has announced it has a new boss Terry Boot ความหมายก็คือบริษัทที่เป็นแฟรนไชส์ UK footwear ที่มีชื่อว่า Shoe Zone ก็ประกาศว่าเขามีหัวหน้าใหม่ครับความจริงแล้วเขาเป็นหัวหน้าทางการเงินนะครับ Terry Boot replaces Peter Foot, the former finance boss. Boot เป็นคนที่จะทำงานแทน Peter Foot ซึ่งเป็นหัวหน้าทางการเงินในอดีตครับ former เป็นคำที่เราต้องรู้จักนะครับ former F-O-R-M-E-R former ก็แปลว่าในอดีตนะครับ Mr. Boot will take the position after 4 years working with the jewelry company. Mr. Boot จะ take the position เขาจะเริ่มทำงานในตำแหน่งนี้after 4 years working with a jewelry company หลังจาก 4 ปีนะครับที่ทำงานร่วมกับบริษัทเพชรพลอยนะครับก็เป็น jewelry ครับ J-E-W-E-L-R-Y Mr. Foot unexpectedly walked away from the business last month Mr. Foot ก็เดินออกจากบริษัทเมื่อเดือนที่แล้วก็คือลาออกนั่นเอง unexpectedly expect แปลว่าคาดหวังนะครับ unexpectedly ก็แปลว่าอย่างที่เราไม่คาดหวังเราไม่นึกถึงเลยครับว่าเขาจะทำอย่างนั้นผมเชื่อว่าข่าวนี้ก็ใช้ walk away เพราะว่าเขากำลังเล่นคำอยู่ครับเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเท้าการเดินใช่ไหมครับก็เขาใช้คำว่า walked away coming after only 7 months in the role หลังจากมีเพียงแค่7 เดือนนะครับที่อยู่ในตำแหน่งนี้Anthony Smith, Chief Executive of Shoe Zone,
อันนี้ก็คือ Big Boss นะครับของ Shoe Zone เขาบอกว่า we are delighted that Terry has agreed to join Shoe Zone เรามีความสุขมากเลยเรายินดีมีความสุขเหลือล้นที่ Terry ได้ has agreed ก็ได้ตกลงว่าจะร่วมบริษัท Shoe Zone and we are confident that his considerable experience will strengthen the board confident ก็คือมั่นใจเรามีความมั่นใจว่าอะไรครับ his considerable experience ประสบการณ์ของเขาที่เยอะค่อนข้างจะเยอะเลยอันนี้คือ considerable อีกคำหนึ่งที่แปลว่า a lot much many will strengthen the board จะสร้างทำให้คณะกรรมการของเราแข็งแรงมากขึ้นHe said the names Boot and Foot are just a coincidence เขาบอกว่านามสกุล Boot กับ Foot ก็เป็นเพียงแค่เหตุบังเอิญทั้งนั้นเองครับ surname ในภาษาอังกฤษนะครับ surnames ความหมายก็คือนามสกุลนะครับ surname ใช้คำว่า last name ได้เลยครับ Shoe Zone is experiencing financial problems after COVID-19 lockdown to experience ที่นี่เมื่อ experience แปลว่าประสบการณ์ใช่ไหมครับแต่เมื่อนำไปใช้เป็นกริยานะครับความหมายก็คือประสบครับ Shoe Zone is experiencing financial problems บริษัท Shoe Zone ก็กำลังประสบกับปัญหาทางด้านการเงินนะครับเพราะว่า problem แปลว่าปัญหา financial ก็คือเกี่ยวกับการเงินafter COVID-19 lockdown หลังจากล็อกดาวน์นะครับของ COVID-19 ก็เป็นหลายบริษัทใช่ไหมครับที่มีปัญหาทางด้านการเงิน It has closed 40 of its 430 stores in the UK บริษัทนี้ก็ได้ปิด40ที่นะครับร้าน40ที่นะครับสาขา40สาขานะครับของทั้งหมด430ในสหราชอาณาจักรครับก็คือ UK ย่อมาจาก United Kingdom ครับสหราชอาณาจักรครับซึ่งเป็น England Scotland Wales Northern Ireland ก็เป็น4ที่นะครับที่รวมกันก็เป็น UK ครับโอเคเรามีเวลาที่จะอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะอ่านพร้อมกันได้เลยนะครับไปที่ andrewbiggs.comแล้วก็คลิกที่ podcast ครับ Big's Story แต่ผมจะอ่านตอนนี้เลยครับอีกครั้งหนึ่ง UK footwear chain Shoe Zone has announced it has a new boss, Terry Boot. Boot replaces Peter Foot, the former finance boss. Mr. Boot will take the position after 4 years working with a jewelry company. Mr. Foot unexpectedly walked away from the business last month, coming after only 7 months in the role.Anthony Smith, Chief Executive of Shoe Zone, said, "We are delighted that Terry has agreed to join Shoe Zone and are confident that his considerable experience will strengthen the board." He said the names Boot and Foot are just a coincidence. Shoe Zone is experiencing financial problems after COVID-19 lockdown. It has closed 40 of its 430 stores in the UK. จบข่าวเกี่ยวกับบริษัทขายรองเท้าที่หัวหน้าชื่อ Boot แล้วก็เขามาทำแทน Foot ครับน่าสนใจว่าทั้งคู่คำศัพท์ทั้งคู่นี้นะครับก็สะกดด้วย o แต่ว่า Boot ก็เป็นอูนะครับสระอูแต่ Foot ก็เป็นสระอุครับก็สั้นๆนะครับกับ Foot ยาวๆกับ Boot.I'm Andrew Biggs from Narathiwat this week. Have a wonderful week. See you next week on The Big Story. Goodbye.